ก็อยู่ทางชายแดนนะครับกำลังจะวิ่งฝ่าพายุไปอีกฝั่งของร้านนะครับตอนนี้เรากินซูชิกันเสร็จแล้วนะครับพายุทอร์นาโดกำลังลงโอซาก้านะฮะ แรงมากเลย แรงมากนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งฝ่าพายุออกไปพร้อมกันนะครับข้างนอกมีเดินชิวอย่าเดินชิวเลย ฝนน่ะไม่เท่าไหร่ แต่ลมมันน่ากลัวมากเลย ใช่ครับ ไม่เคยเจอเลยเกิดมาเพิ่งได้เจอนี่แหละ เอาละพร้อมแล้วนะ แจ็คพอตไป thank you โอ้ยลมแรงมากนะครับดูครับดูต้นไม้ดูนะฮะ ดูครับโอ้ไหวเลยคนก็โอ้หลบมานี่ครับโอ้ยลมแรงมากครับแยกนี้เดินชิลเลยนะนี่จักรยานนะครับหลบเข้ามาข้างในก่อนดีกว่าโอเค